ก็ฝากถึงคุณอาทิตย์ยศบุญมีนะครับ ดูปลานะครับ ถ้าปลามาติดเอวมาขนาดนี้ ยังว่าปลาตลาดอยู่ ผมก็ไม่รู้จะพูดกับคุณยังไงดี ดูเอานะครับ อาทิตย์ครับ คุณอาทิตย์ดูเอาเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม เหม็นข้าวปลาจัง